ไปครับวันนี้เดี๋ยวไปซ้ำสะพานข้ามคลองพันทองดูอีกสักหน่อยเดี๋ยวไปล่าปรากฏใบอีกงไปดูวันนี้จะมีตัวไหมไปเจอกันไปครับเลยร้านเรือนับล้านไปนะครับขับตรงอย่างเดียวตรงไปอีกประมาณ1 กิโลเมตรก็ถึงคลองพันทองครับใต้สะพานได้เลยใกล้จะถึงหมายแล้วครับนี่นะครับซ้ายมือนี่เป็นบ่อตกปลาใหญ่เล็กนะครับเราก็ตรงข้ามไปเลยนะครับใต้สะพานฝั่งขวานี่ก็จอดได้นะครับวันนี้เราจะข้ามสะพานมาฝั่งนี้นะครับเลี้ยวขวานะครับตรงนี้มีร้านค้าแต่วันนี้ไม่น่าจะเปิดไปครับเดี๋ยวเราจอดใต้สะพานตรงนี้ครับไปครับเดี๋ยวจอดรถเช้านี้ดูหมายกันน้ำขึ้นจากเมื่อวานนะครับดูวันนี้ปลานิลใหญ่ไซส์ควายเลยครับตายน่าจะโดนยิงครับเรียบร้อยเลยจัดไปครับเดี๋ยวเตรียมของกันมาลุ้นกัน